มาจากยังแรกขึ้นยกที่9นะครับอาการหนักมากเลยครับเป็นนายชัยเหมือนกับหมดแรงนะครับเพราะว่าเดินมาตลอดMula nang nagtagumpay si Manny Pacquiao sa larangan ng boxing kung saan naging 8th Division World Champion at naiahon ang pamilya sa kahirapan, dumami na rin ang mga Pinoy na pinasok ang boxing upang makatulong sa pamilya. Ngunit hindi biro ang pagsali sa sports na ito kung saan nakataya mismo ang buhay ng boxer sa bawat laban. Kaya dapat buo ang puso at tibay ng katawan bago ka makagawa ng pangalan. Isa na nga dito mga tol ang Pinoy na nagmula sa lahi ng mga matatapang sa Mindanao, ang tubong Iligan City na si Dexter Alimento alias Kid Mama dahil sa maamo nitong mukha ngunit hindi mo akalain na isa pala itong halimaw pagdating sa ibabaw ng ring. Matapos nakuha ni Alimento ang siyam na panalo dito sa Pilipinas, 6 dito ay sa pamamagitan ng knockouts at wala pang talo at naging Philippines champion sa minimum weight division. Naisip ng kanyang kampo na sapat na ito upang idayo sa labas ng bansa para sa mas malaking laban. Lumipad ang kampo ni Alimento sa Thailand upang sagupain ang kinatatakutang Thai champion, ang undefeated na si Chanatchay Kaidum. Dito masubok itong batang Pinoy mga tol dahil itong si Chanatchay ay isang WBC World Minimum Weight Champion at hindi pa nakaranas ng pagkatalo sa kanyang karera at panglima na nitong depensa sa hawak na titulo, kung saan sikat na ito sa kanilang lugar bilang amateur champion. Halika mga boxing fans sa ating balikan kung paano nakipagbanatan ang batang Pinoy hanggang sa nawala ng malay ang Thai champion.อาการหนักมากเลยครับธนชัยเหมือนกับหมดแรงนะครับเพราะว่าเดินมาตลอด Ang Pinoy na si Alimento mga tol ay may 9 wins walang talo at 5 knockouts kontra sa champion na si Chanatchay na may 5 wins walang talo at may 2 knockouts. Ito ay panglima na depensa ng Thai champion sa kanyang WBO World title na naganap sa Chiang Rai sa Thailand. Sa unang round mga tol, mainit na kaagad ang panimula ng Thai champion kung saan sinalubong nito ng mga malalakas na suntok ang batang Pinoy na naka-white blue trunks. คนของทางเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นทำใจน่ากลัวครับเสียงอ่อนของหมูไม่มีครับนี่เป็นแชมป์เยาวชนของสภามวยโลก WBC นะครับโอ้โหไม่ได้นะอย่ารับนะชนะชัยอย่ารับนะน่ากลัวจริงๆครับ Sa round 2 mga tol, umatake pa rin itong si Chanatchay na gustong tapusin ng maaga ang batang Pinoy, ngunit tumama rin naman ang mga counters ni Kabayan. แล้วก็รีบครับต้องค่อยๆนะครับเข้าไปดูลูกเกมมันคู่ขี้นะครับแต่เราจะได้เปรียบตรงเสียงชิ้นจากมวยซ้ายในยก 1ครับอลิเมนต์ต้องจะมาเป็นมวยขวาเปิดหน้าแรกกันแล้วครับมาดูอันนี้หันตัวครับธนชัยรู้ใจครับว่าจะต่อซ้ายหรือต่อขวาเร็วนี่มีน้ำของเคยแพ้ทั้งคู่เราก็ไม่แพ้น็อก3เขานี่9ครั้งน็อก6น็อก6นี้สำคัญมากนะครับเส้นนี้แชมป์โลกนะครับแชมป์โลกเยาวชนรุ่น105 ปอนด์เนี่ยเบียดถึงตัวลำตัวสวยครับธนชัยนะครับชายโครงสลับไปเรื่อยๆนะครับเชื่อว่ามีแผ่วหน้าแผ่วไม่แผ่วครับต้องยอมรับที่ต่อยกันมันระเบิดเถิดเลยทีเดียวนี่นวดลำตัวเพนภาคจำกัดยก3อ้าวนี่นะครับตีเจ้ากูเซินโดยคุณสายชนชัยพัชกูลใครน็อกผมรถไฟ LED นะครับดร.ฤทธิ์สรพัฒน์แล้วก็สีด้านเอาระเบิดทีละลำตัวต่อย9ชนะน็อกแล้วต่อยสมราคาครับนะครับแหมต่อยส่งหน้าบ้านเลยสมราคาครับนะครับแหมต่อยส่งหน้าบ้านเลยว่าฟิลิปปินส์นี่อันตรายมากเราไม่หลบครับแล้วครับเดินเลยลำตัวเอาเลยครับล่างครับชนะชัยโอ้เหี้ยอะไรประตูชนะชัยของเราครับยกนี้ของเรายกนี้ซ้ายไทยโกงขวาหน้าเพิ่มและสลับไปเรื่อยๆขึ้นยกที่4 Kaya dito sa kalagitnaan ng laban, naisip ng kampo ng Pinoy na kailangan nilang pabagsakin ang kalaban upang makaiwas sa planadong dayaan. ติดตัวตลอดนี่แหละครับความพยายามเชื่อว่ามียุบนะครับแถวมียุบโอ้โหนี่ต้องยอมรับตรงกัน
คู่เราก็ไม่แพ้น็อก3เท่าที่9นะน็อก6น็อก แล้ว อ้าวติดตลอดชนะชัยเล่นล่างก่อนไม่แต่ว่าลีลาการชกของนักชกฟิลิปปินส์นะครับอาริเบนโตนี่เจ้าต้องยอมรับเลยลีลานี่ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ขยันออกหมัดด้วย จัดว่าเหนียวเลยครับโดนขนาดนี้ยังยืนซดกับเราได้ ฟิลิปปินส์นี่ประเภทของจริงของหนักของแรงทุกราย Mula sa mga malinis na naipatama ni Elemento sa mga dumaang rounds mga tol, pero talo ito sa score sa lahat ng hurado. แฟนลุ้นจริงๆเลยนะครับวันนี้คู่นี้แล้วมันมากๆเลยจากโตต้าเคมอเตอร์นะครับชูรุ่น21แห่งคุณวิเชียรนะครับดูวันนี้ถ้าดรพงษ์เสร็จให้ดูในนามของ CP เจริญป้องกันอาหารจำกัด เริ่มจะบวกแล้วนะครับต้องระวังด้วยครับเดินเพลินเปิดหน้าลำบากนะครับต้องบล็อกบ้าง ถึงตัวตลอดแล้วครับ เซ็นเตอร์กำกับผู้จำหน่ายกาวซิลินทราจีเก้ขอบคุณตำรวจทางหลวงครับ แฟนลุ้นจริงๆเลยนะครับวันนี้ดูคู่นี้แล้วมันมากๆเลยนอกเหนือจากโตต้าเคมอเตอร์นะครับชูรุ่น21แห่งคุณวิเชียรนะครับ CP เจริญป้องกันอาหารจำกัด แล้วด้วยน้ำหนักที่ ไม่มีเวลาที่จะเต้นแล้วชนะชัยพี่จะติดตลอดหาเรื่องทะเลาะอย่างของกับตามเสียงเชียร์แฟนๆครับ ยังไงยกนี้ก็เป็นของเราครับ Mataki pa rin ang Thai champion dito sa round 6 mga tol, na suportado ng kanyang mga fans, ngunit maingat din na nagpakawala ng kombinasyon si Alimento. หลวงครับ โอ้โหวันนี้นี่แฟนมวยล้นหลามนะครับที่สนามบินเก่าของจังหวัดเชียงรายนะครับแฟนล้นจริงเห็นแล้วครับชนะชัยครับอีกหนึ่งดาวรุ่งที่อยากจะฝากแฟนๆไว้เลยครับ แต่ต้องไม่ชะล่าใจนะครับอย่าชะล่าใจใช้พลังไปเยอะแล้วต้องระวังนะครับ ยกนี้เป็นยกเจ็บ มิชิเนกนิก้าแพ้ไปยกที่7ลุยเลยชนะชัยเอาแรงเชียร์เฮ้แล้วเบนิโต้นะครับต้องยอมรับด้วยครับ ผู้ชนะอย่างนี้ถูกใจผู้ใหญ่ครับ ลุ้นตรงนี้มีมวยไทยให้ชมต่อด้วยครับ คุณจริงๆนะครับเอลิเมโต้นี่คุณจริงๆเป็น เบสิกจะชกกระโดดยกที่7เดี๋ยวยกต่อไป Dito sa ikawalong round mga tol, pinunterya na ng Thai champion ang bodega ng Batang Pinoy upang pasukuin, ngunit matibay din ang ating boxer. ยกอย่างที่เรียนไว้ครับทั้งคู่นี่ไม่มีการแพ้ไม่มีการเสมอมาครับรวดมาด้วยกันทั้งคู่ เป็นผลงาน100%ของ เชียร์แบบไม่กดดันมากแล้วครับตอนนี้นักชกฟิลิปปินส์เริ่มอ่อน ผมมาเพื่อลดเป้าหน้าท้องให้เล็กทำให้เราต่อยเกินกว่าที่เราคาดคิดเอาไว้เพื่อลดเป้าหน้าท้องให้เล็กทำให้เรากว่าที่เราคาดคิดเอาไว้ ว่าลูกลำตูนชนะชัยนี่ดื้อนะตื้อตะเดียกันเราจะชกน้อยกว่าเขานิดเดียว7 ครั้งนะครับเขา9 มวยซ้ายนะครับเขาเริ่มเป็นมวยซ้ายแล้วเริ่มจะออกงานแล้ว ที่ต่อยยากมาก ซ้ายเขาเริ่มออกงานแล้ว ยกก่อนครับ Sa mga scorecards ng mga hurado mga tol, wala pa ring napanalunan itong Batang Pinoy na pampataba lang daw sa kanilang future world champion. เกิดอะไรขึ้นครับกับการนพรัตน์ไปตรวจ Matapos ang maksyon na laban dito sa ikawalong round mga tol, biglang hinimatay ang Thai champion na tinulungan ng kanyang corner. ขึ้นยกที่9นะครับอาการหนักมากเลยครับชนะชัยเหมือนกับหมดแรงนะครับเพราะว่าเดินมาตลอด At sinugod nila ito agad sa ospital upang mabigyan ng pangunang lunas. Panalo ang Pinoy na si Elemento at naging WBO World Champion at nakaligtas sa planadong dayaan. Salamat sa inyong suporta hanggang sa sunod nating uploads. Lagi niyong sundan, huwag magpapahuli. Pag-usapan ay bakbakan, balita niya at laban. Mga Pinoy na di nagpapagapi. Salamat sa mga suporta na lagi nandyan.